อันนี้ลองกาแฟเซเว่นดูครับผมเราไปกินร่วมไหมขาหมูอ่ะแล้วต้องซื้อใส่ถุงอ่ะแล้วเราต้องหุงข้าวไว้สิใช่ไหมพ่อ2 สูตร 2 สไตล์ได้แล้วกาแฟเย็นรอบเช้าไม่อร่อยให้ไปด่าเซเว่นนะครับ